รที่กำลังสนใจแอมป์จิ๋ว DSP 200 วัตต์ 2.1 Channel ของทาง Eiffelton รุ่น MX202 ราคา 1,400 แอดแมวก็จะพามาดูในส่วนตัวโปรแกรมปรับจูน DSP ของแอมป์จิ๋วตัวนี้กันนะครับผมแอมป์จิ๋วตัวนี้ก็จะสามารถปรับจูน DSP แยกแต่ละ Channel ได้นะครับผมโดย Channel RL ก็จะรวมกันครับคุณสามารถปรับจูนพารามิเตอร์ต่างๆได้มากมายนะครับผมแล้วก็จะสามารถปรับจูน EQ แบบกราฟตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมซึ่งแต่ละจุดที่คุณเห็นนะครับผมมันจะสัมพันธ์กับตัวปุ่มที่แอมให้มาครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าของตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับผมก็จะแยกกับตัว IL ด้วยแล้วก็จะมีการแยกหน้าไมค์ให้ด้วยนะครับผมคุณสามารถปรับจูนเสียงไมค์แยกได้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะสามารถปรับเกณฑ์ได้แมวก็จะพามาฟังเพลงคร่าวๆกันนะครับ